รื่อง Here the Unheard เป็นหนังที่สร้างมาจากเจตนารมณ์แล้วก็จุดประสงค์ของทีม Fashion Revolution นะครับที่ตั้งใจจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการใช้เสื้อผ้าอย่างยั่งยืนเราอยากให้หนังของเราทำหน้าที่เหมือนจุดประกายเข้าไปในความรู้สึกให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองก็มีส่วนต่อปัญหาในขณะเดียวกันตัวเขาเองก็มีส่วนในการแก้ปัญหาได้ง่ายๆแค่กลับเข้ามาใส่ใจกับแค่เสื้อผ้า1ตัวเท่านั้นพี่ชายผมนี่ทำงานเป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดหนองคายครับแล้วก็แกก็เคยทำงานที่กรมควบคุมมลพิษผมก็อยู่แกมาตั้งแต่เด็กเลยก็จะซึมซับพวกเห็นภาพพวกขยะพวกปัญหาพวกเอกสารอะไรเงี้ยแต่ผมไม่เคยได้มีโอกาสได้ทำพวกหนังสั้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้เลยคืออยากทำให้พี่ชายด้วยครับสมมติว่ามันไม่ได้รางวัลอะไรผมคิดว่าสื่อตัวนี้มันก็ยังให้พี่ชายไปใช้ในงานต่างๆได้ในเรื่องนี้ผมยกปัญหาเรื่องฝุ่นมาซึ่งผมก็ทำการรีเสิร์ชหาว่าเนี่ยไอ้ฝุ่นหรืออะไรพวกนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรผมก็เลยเอาปัญหาเหล่านี้มาแทนเป็นกลุ่มเด็กๆ5คนซึ่งมันจะเป็นการสื่อสารแบบ2แบบถ้าบอกแบบตรงๆโดยไม่ต้องแบบว่าตีความอะไรมากมายมันก็เหมือนกับว่าพ่อแม่เนี่ยละเลยเด็กๆมาแล้วเด็กๆเนี่ยก็ไปสร้างความวุ่นวายให้กับคนอื่นให้คนในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ครับซึ่งมันก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยละเลยปัญหาเหล่านี้จนปัญหาเหล่านี้เนี่ยไปสร้างความวุ่นวายต่อ society ของเราอะไรอย่างนี้ครับผมเอาคำว่าโรคป่วยเนี่ยมันสร้างเป็นตัวละครตัวหนึ่งขึ้นมาอะไรครับก็คือบทลูกชายคนนี้ครับเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบหนึ่งอะไรฮะแต่เขาก็เผชิญกับความป่วยผมอยากเปรียบเหมือนโลกเราเนี่ยเป็นปัจจุบันซึ่งเป็นเด็กซึ่งเด็กนี่ก็คือต้องเติบโตขึ้นต้องมีอนาคตอะไรเงี้ยโลกเราก็เหมือนกันโลกเราก็ต้องมีอนาคตในวันข้างหน้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าโลกเราเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาก็จะไม่มีอนาคตก็จะไม่มีวันเติบโตถ้าเราจะมานั่งพูดกันว่าแบบเรื่องการอนุรักษ์มันจะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างการที่เราจะมาเข้าใจว่า Fashion Revolution คืออะไรจริงๆมันเราเป็นหนังสั้นนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะเหมือนกันแล้วมันก็จะออกมาในทิศทางที่แบบ information heavy เกินไปแล้วจะทำให้คนดูรู้สึกไม่สนุกกับการดูหนังถูกป่ะก็มาดิวะที่ผมเลือกมาทำเป็นแนวแบบช่องคอมเมดี้อะไรอย่างนี้เพราะว่าผมคิดว่าเนื่องด้วยความที่เป็น climate change มันเป็นท็อปิกที่ค่อนข้างซีเรียสอยู่แล้วอะแล้วถ้าสมมติเราไปทำให้มันซีเรียสไปกว่าเดิมอะบางทีมันอาจจะแบบกดดันคนดูหรือว่าอาจจะทำให้แบบมันไม่ได้ enjoy หรือถ้าสมมติมันเป็นในช่องคอมเมดี้เนี่ยแล้วก็อาจจะสามารถทำให้ปัญหาในชีวิตเราเนี่ยมันเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นอะมันจะทำให้คนดู enjoy แล้วก็แบบอยากดูอะไรอย่างนี้ครับผมเสื้อผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีเรื่องราวของมันเองหมดเลยแต่คนไม่ได้มองไปถึงจุดนี้กันส่วนใหญ่ก็เลยคิดว่าเราเอาไปเปรียบกับสถานการณ์ของแบบกลุ่มเทอราปีดีไหมที่แบบเป็นที่ที่คนนั่งฟังแล้วก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะอย่างตัวที่ดูเป็นแฟชั่นสุดๆกว่าตัวอื่นหน่อยอะไรเงี้ยเราก็พยายามใส่คาแรคเตอร์เข้าไปให้เขาว่าแบบเป็นเสื้อผ้าที่ถูกตกทอดมาจากยุคประมาณแบบ80ที่สมัยนั้นในตอนนั้นนะชุดแบบนี้กำลังมาเลยแบบว่าเทรนดี้มากแล้วก็ใครก็ต้องใส่แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีหรือว่าคุณค่าของมันถูกลดทอนผ่านไปด้วยเทรนด์ด้วยความนิยมมันก็เลยกลายเป็นเสื้อผ้าธรรมดาชิ้นนึงหนังสั้นเรื่องนี้ด้วยความที่ผมเห็นประกาศช้าไปนิดนึงฮะผมมาเห็นก็ปิดรับทุนไปแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวอีก3 วันมันจะต้องส่งละหมดเขตแล้วอะไรเงี้ยก็หนังเรื่องนี้ก็คือใช้เวลาสร้างเขียนบทอะไรทุกอย่าง3 วันสุดท้ายฮะตัวละครที่เป็นเด็กเนี่ยเราต้องไปถ่ายพัทยาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากมากแล้วตอนนั้นก็20:00 3 ทุ่มผ่านไปก็ตอนแรกเกือบจะแคนเซิลเลยนะครับเกือบไม่ได้ละสุดท้ายก็ได้จนได้แล้วก็นัดกันเลยอุปสรรคของเรื่องนี้อีกอย่างนึงคือไม่มีไมค์ครับ ด้วยความที่รีบถ่ายไม่มีไมค์ด้วยผมก็เลยต้องหาพลิกแพลงด้วยวิธีว่าเล่าด้วยเสียงบรรยายแทนอะไรเงี้ยก็เล่าเรื่องด้วยภาพไปอะไรเงี้ยครับตอนที่เป็นซีนที่เป็น therapy session ทุกคนก็จะไม่ได้คุยกันจริงๆแต่ว่าเราจะให้ทีม Fashion Revolution ของเราอะครับนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้นั่งเล่าให้เขาฟังว่าตอนนี้เรื่องของ Fashion Revolution ทำอะไรกันอยู่ Fast Fashion คืออะไรทำให้เขารับฟังและให้เขาเข้าใจถึงปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนที่จะมาเป็นพล็อตเรื่อง Story เนี่ยคือผมมีพล็อตก่อนหน้านี้อีกอันนึงซึ่งตอนนั้นมันเหมือนเป็นการที่แบบผมตีกรอบตัวเองมากเกินไปจากตัวโครงการเพราะว่าผมโครงการแล้วก็คิดแล้วก็พยายามแต่มันไม่ใช่การพยายามที่แบบพยายามที่จะเป็นตัวเองพวกเราอาจจะยึดติดกับสิ่งที่ตัวโครงการต้องการที่จะให้มันออกมามากเกินไปจนเราขาดความเป็นตัวเองถ้าเราอยากจะทำสิ่งนี้ให้เอามาเป็นแบบนี้และอยู่ในคอนเซ็ปต์เนี้ยอย่าไปฟอร์สตัวเองปล่อยให้มันเป็นไปของมันดีกว่าขยะล้นโลกอุณหภูมิโลกร้อนขึ้นหรืออะไรเงี้ยค่ะคนพูดปัญหาเยอะแล้วมันก็สามารถหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะหนังนี้มันเคมีระหว่างภาพและเสียงผสมกันแล้วมันเกิดอารมณ์บางอย่างมันสามารถแบบโน้มน้าวช่วยในเรื่องประเด็นได้อะไรเงี้ยเราจะคิดในแบบของตัวเองแล้วเราจะทำออกมาให้มันยังคงอยู่ในตัวโครงการนี้อยู่อะไรเงี้ยครับผม